รีวิวก่อนส่งบ้านลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นของลูกค้าพิษณุโลกนะคะสั่งไว้นะคะความกว้าง3ฟุตนะคะความยาว180นะคะโครงเป็นเหล็กกาวาไนท์นะคะรับประกันความแข็งแรงนะคะรับน้ำหนักไปได้เลยนะคะ200-300 โลนะคะเป็นเก้าอี้ก็ได้เป็นเตียงก็ดีนะคะเป็นเตียงพับอเนกประสงค์ใช้งานได้2ระบบนะคะแผ่นปูเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะคะสามารถโดนฝนได้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังมองหานะคะสนใจสั่งซื้อนะคะไปที่หน้าช่องของพี่พรได้เลยนะคะจิ้มเข้าไปได้เลยนะคะความสูงอยู่ที่40นะคะประหยัดพื้นที่นะคะทำความสะอาดได้ง่ายได้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะเป็นชั้นไหนนะคะสามารถยกขึ้นไปบนชั้น2ชั้น3ได้เลยนะคะรับประกันความแข็งแรงนะคะเวลาจะนอนเราก็กางออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะนั่งได้นอนได้นะคะใช้งานได้2ระบบนะคะซื้อตัวเดียวได้2ระบบเลยนะคะขอบคุณค่ะปลายทางจ้า